ไปต่อกันที่ประเทศออสเตรเลียนะครับได้เกิดพายุฝุ่นลูกมหึมาครับจนทำให้ท้องฟ้ากลายเป็นสีส้มและมีความวิตกกังวลกันว่าจะทำให้คุณภาพอากาศเลวร้ายครับนี่แหละครับก็คือพายุฝุ่นที่แผ่กว้างเป็นระยะทางยาวเกือบ500กิโลเมตรนะครับพัดปกคลุมในหลายเมืองใหญ่ของรัฐนิวเซาท์เวลส์รวมถึงเมืองซิดนีย์ทำให้ท้องฟ้ากลายเป็นสีส้มครับและมีกระแสลมแรงรวมทั้งทัศนวิสัยลดลงเหลือเพียงไม่กี่เมตรโดยพายุฝุ่นลูกนี้นะครับเกิดจากกระแสลมแรงที่หอบดินที่แห้งแล้งให้ฟุ้งกระจายครับก่อนหน้านี้ไม่กี่วันบางเมืองในนิวเซาท์เวลส์ครับไม่ว่าจะเป็นวักก้ากริฟฟิธนะครับและโบรเกนฮิลส์ก็ประสบปัญหาพายุฝุ่นเช่นกันโดยชาวบ้านคนหนึ่งในเมืองโบรเกนฮิลส์ซึ่งห่างจากซิดนีย์ไปทางตะวันตกเกือบ 1,100 กิโลเมตรบอกว่าพายุฝุ่นปกคลุมท้องฟ้าอยู่นานหลายชั่วโมงเมื่อวานนี้ครับแต่หน่วยงานสาธารณสุขของรัฐได้ออกคำเตือนให้ประชาชนระวังอันตรายจากพายุฝุ่นโดยเฉพาะเด็กผู้สูงอายุและผู้มีปัญหาระบบทางเดินหายใจควรอยู่แต่ในบ้านควรสวมหน้ากากอนามัยเมื่อออกนอกบ้านและระมัดระวังทัศนวิสัยขณะขับขี่ครับที่ผ่านมาซิดนีย์เคยประสบภัยพายุฝุ่นครั้งร้ายแรงในปี 2552 นะครับทำให้สถานที่สำคัญอย่างโอเปร่าเฮาส์ถูกปกคลุมด้วยหมอกสีส้มประชาชนหลายร้อยคนมีอาการเกี่ยวกับทางเดินหายใจและเที่ยวบินจำนวนมากถูกยกเลิกครับ